บวันนี้เราพบกับช่องหนุ่มสายข่าวโซเชียลวันนี้เราจะมากินมาม่าแซ่บๆเด้อฝนตกวันอาทิตย์ฝนตกลมเย็นๆนะครับกินมาม่ากันดีกว่าเสียงปลาร้องพริกพริกเม็ดอร่อยเนื้อกุ้งนะครับสดนะใครยังไม่กินข้าวลองมาทำกินนะครับใครยังไม่กินข้าวใกล้จะเที่ยงแล้วพริกไม่ใหญ่เลยสดเลยเผ็ดอร่อยจริงๆครับอร่อยโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องหนุ่มสายข่าวโซเชียลด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาทำอะไรกินกันเตรียมพบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ